สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องที่ชื่อว่าอะไรนะผู้ที่เรามาคอลแลบด้วยในวันนี้ก็จะมีชื่อว่าพี่เนยนั่นเองนะคะมาจากช่องที่มีชื่อว่า CTC Clockwises โอเค CT Clockwises นะคะจบนะเราก็จะมาสอนวิธีการระบายสีผมนะคะด้วยสีไม้ที่ราคาไม่แพงมากแล้วก็จะมีขั้นตอนให้นะคะซึ่งก็จะสามารถทำตามได้เลยมีทั้งหมด10ขั้นด้วยกันก่อนที่จะเริ่มการตัดเส้นระบายสีเนี่ยเราก็ต้องวาดก่อนเนาะซึ่งวิธีการวาดของเราเวลาเราจะตัดเส้นระบายสีเราจะเริ่มวาดผมแบบไม่ละเอียดนะคะจะวาดออกมาเป็นโครงคร่าวๆโดยเราเคยสอนวิธีการวาดผมไปแล้วนะคะก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube การด้านบนเลยค่ะหรือว่าถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนที่จริงจังอยากจะวาดเป็นเร็วๆจริงๆเราก็มีคอร์สวาดรูปนะคะก็จะมีกลุ่มให้เข้าไปแล้วเราจะทำการตรวจการบ้านด้วยค่ะยังไงก็สามารถดูในลิงก์ข้างล่างได้เพื่อศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่ารายละเอียดคอร์สแล้วก็ราคาเป็นยังไงต่อมาขั้นตอนแรกเราจะตัดเส้นก่อนโดยใช้เส้นที่มีความหนาเท่ากันนะคะมันจะได้ง่ายๆโดยทำให้มันบางที่สุดเท่าที่ทำได้ 2. เน้นเข้มตรงเงาแล้วก็จุดที่ควรจะมีเงานะคะที่เป็นมุมต่างๆโดยส่วนตัวเราก็จะชอบเน้นเส้นด้านนอกด้วยนะคะด้านนอกของตัวละครเนี่ยให้มันหนาขึ้น 3. ในการวาดเส้นด้านในผมเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะก็คือการวาดออกมาให้มันเป็นแฉกอย่างในภาพนะคะโดยแฉกเนี้ยถ้าสมมุติว่าผมหยิกเหมือนกับตัวละครในภาพเราก็จะวาดแฉกเอ็นไปเอ็นมาเนาะแต่ว่าถ้าผมตรงเนี่ยก็จะค่อนข้างไปในทางเดียวกันกับแนวเส้นผมนะคะสามารถดูได้จากภาพนี้เลยมันก็จะไม่ค่อยเฉียงไปเฉียงมามากมายข้อที่4เราก็จะระบายสีพื้นหลังนะคะที่เป็นสีหลักบางๆไปในทางเดียวกัน 5. เราจะใช้สีที่เข้มกว่าเนี่ยระบายตรงซอกค่ะซอกของแหลมๆเมื่อกี้ที่เราวาดเนาะแล้วก็บริเวณที่ควรจะมีเงานะคะก็ใช้สีเข้มเข้าไปเหมือนกัน 6. เราก็จะระบายสีเข้มเหมือนเดิมเป็นแถบๆเพื่อทำให้ผมดูมีเงาอาจจะเห็นได้ว่ามันเริ่มตั้งแต่ซ้ายสุดไปถึงขวาสุดเลยนะคะเป็นในแนวเดียวกัน 7. เราจะใช้สีเข้มเนี่ยวาดไรผม 8. เราจะใช้สีอ่อนระบายไล่ระหว่างสีเข้มและก็สีอ่อนนะคะให้การไล่สีมันกลมกลืนกันมากขึ้นขั้นตอนที่ 9 ก็จะเป็นเทคนิคส่วนตัวของเรานะคะเพื่อนๆจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่เราชอบใช้สีดำเนี่ยเน้นบริเวณไรผมแล้วก็เพิ่มเงาขึ้นมาเป็นสีดำนิดนึงนะคะและข้อสุดท้ายก็คือใช้ลิควิดหรือปากกาเจลสีขาวนะคะตกแต่งเพิ่มเติมค่ะยังไงถ้าใครรู้สึกว่าคลิปของเรามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เรานั่งตัดต่อนั่งวาดนั่งเขียนสคริปต์นะคะต่อไปเรื่อยๆนะคะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจบเนอะ